วัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันเทโลเพสนะครับ ครับผมซีนะครับรับบทเป็นเจโรครับ ผมคินครับรับบทเป็นจินครับผมเซิร์ฟครับรับบทเป็นฟาร์มครับผมจาว่าครับรับบทเป็นแวนครับช่วงนี้ยุ่งๆครับผมงานเยอะครับใช่ต้องถ่ายซีรีส์ต้องออกงานอีเวนต์ด้วยก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับผมพอจัดการได้อยู่ครับใช่ไม่ได้แบบหักโหมขนาดนั้น ช่วงนี้ก็เต็มเยียดทุกวันเลยครับมีงานทุกวันเลยไม่มีงานก็มีซ้อมครับผมช่วงนี้ก็เรียนเป็นการเรียนออนไลน์เอาแทนครับเราก็เน้นเป็นการแบบว่าอ่านเองแล้วก็ไปสอบเอาก็ช่วยได้หน่อยแต่ช่วงนี้ก็7 โมงเช้ายัน4 ทุ่มทุกวันใช่ช่วงนี้หนักครับหนักมากแต่ก็คือมันเหนื่อยแต่มันสนุกดีครับใช่ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับอาจจะแบบงานไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็มีถ่าย ก็แทบทุกวันนะใช่มีถ่ายมีซีรีส์มีแบบไปอัดเสียงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่เวิร์กไลฟ์บาลานซ์เพราะว่าเพิ่งเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยก็ยังว่างอยู่แล้วก็เจอจาว่าอยู่ทุกวันชอบชวนออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวเล่นกันผมก็อันนี้ก็เหมือนที่เซิร์ฟแหละงานก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าทุกวันแต่ว่าก็ส่วนมากละกันอะไรเงี้ยถ้าว่างก็ต้องไปเรียนแต่ว่าก็แต่เรื่องเวิร์กไลฟ์บาลานซ์ผมก็โอเคมากเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยให้ความสำคัญในการนอนเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าผมยังเด็กไงยังมีแรงเอาใช้ไปก่อนผมเน้นความสุขชั่วคราวเอาแค่ช่วงระยะเวลานี้ก่อนเดี๋ยวอนาคตค่อยดูแลตัวเองใหม่แฮปปี้มากครับสนุกมากแบบงานก็ที่สุดให้หมด energy หมดกลับไปอาบน้ำชาร์จ energy ใหม่แล้วก็เที่ยวเล่นก็สุดเหมือนกันสนุกเต็มที่ได้ว่าเราเป็นตัวเองอะแล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็สนุกกับสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ผิดอะไรเงี้ยก็โอเคก็เพราะตอนทำงานเราก็เต็มที่เลยก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตแฮปปี้ดีช่วงนี้ก็สนุกเป็นพิเศษเพราะว่าได้เจอเพื่อนเยอะได้ออกมาก็ได้เจอน้องด้วยแล้วก็ได้เจอแบบออกมาเจอซีคีนทำงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้ว่างหรือว่าไม่ได้เหงาดีขนาดนั้นเลยครับแต่ว่าชีวิตวัยรุ่นที่ผ่านมาที่ช่วงอายุเท่าเขาก็ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าอาจจะเบากว่านิดนึงอะไรเงี้ยก็เต็มที่ครับเก็บทุกโมเมนต์ที่ผ่านมาให้มันมีความสุขอะไรใช้ชีวิตให้คุ้มค่าส่วนตัวไม่ได้แบบใช้ชีวิตเยอะขนาดนั้นใช่ส่วนใหญ่ผมเป็นคนชอบอยู่บ้านเราจะอยู่บ้านมากกว่าใช่แต่ก็มีออกไปเที่ยวบ้างบางครั้งใช่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรพวกนี้เหมือนก็วัยรุ่นทั่วๆไปใช่เอนจอยการเล่นเกมหรือเปล่าอะไรฮะเพราะชอบใช่ผมชอบเล่นเกมใช่เพื่อนจะอยู่ในโลกเกมซะมากกว่าเกมเหมือนกับว่ามันเล่นแล้วมันไม่เหนื่อยมันแบบว่าพอเราเล่นไปแล้วมันไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันเหมือนเราได้แบบมาลองทำมันจริงๆอะไรเงี้ยครับมันสนุกมันเหมือนมันได้ประสบการณ์มันได้อะไรพวกนี้ต่างครับเกมพอแบบมันผิดพลาดมันก็เริ่มใหม่ได้แต่ชีวิตเนี่ยมันผิดพลาดแล้วมันเริ่มใหม่ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้เลยครับชอบทำงานผมไม่ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่ไม่ชอบไปดีกว่าคนละขั้วอาจจะว่าเลยครับผมรู้สึกผมเป็นพวกนอนต่ำกว่า6 ชั่วโมงผมจะเบอร์ใช่รู้สึกว่าถ้าเกิดผมนอนดึกผมจะนอนดึกเพราะเล่นดนตรีทำไมเราไม่นอน6 โมงตื่นถึงเที่ยงอะไรเงี้ยมันก็6 ชั่วโมงเลยอยากรู้ความรู้ไหมเล่าให้ฟังคือที่เคยสงสัยว่าทำไม2 ทุ่มเรากับ2 ทุ่มต่างประเทศอะทำไมเขาถึงนอนได้อะเพราะว่าคนเรามันนอนหลับสนิทไม่สนิทเกิดจากดวงอาทิตย์แล้วคือดวงอาทิตย์ตรงที่เราอยู่อะมัน2 ทุ่มดวงอาทิตย์ตรงนั้นไงกับ2 ทุ่มนู่นเอาหลับไปแล้วได้สาระหน่อยไม่ได้เลยจ้าว่าเรื่องนี้เคยได้ยินเรื่องนี้เคยได้ยินคือเราสามารถทำให้เรานอน6 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มได้แต่ห้องเราต้องไม่มีเสียงอะไรแล้วก็ไม่มีแดดเข้าผมชอบเล่นดนตรีครับแล้วก็ชอบเล่นดนตรีก็จะอยู่คลุกคลีกับดนตรีเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็จะมีเล่นเกมบ้างเล็กน้อยแต่ก็รู้สึกเล่นเกมนานแล้วมันเสียเวลาชีวิตไม่ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าการพักผ่อนของผมไปเที่ยวผมจะไปเที่ยวกับครอบครัวมากกว่าก็จะให้ความสำคัญกับครอบครัวเพื่อนก็อาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวกับเพื่อนเยอะนานๆเจอกันทีรู้สึกว่านานๆเจอกันทีมันจะแบบเหมือนเรียกว่าเก็บความคิดถึงกันไว้เวลาเจอกันจะได้แบบว่าคิดถึงกันนานๆอยู่กันมีเรื่องคุยกันเยอะถ้าเกิดเจอกันบ่อยๆมันจะเบื่อกันใช่ครับผมเป็นคนเนิร์ดคนหนึ่งครับก็เลยแบบว่าชอบทำอะไรแบบนี้มากกว่าชอบหลังๆมาก็ตอนแรกนึกว่าแบบตอนแรกก็ชอบอยู่กับคนหลายๆคนหลังๆมารู้สึกว่าพองานเยอะเรียนเยอะก็ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าชอบอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวสนุกครับก็รู้สึกว่ามีแพชชั่นขึ้นเรื่อยๆจากสิ่งรอบตัวสิ่งรอบข้างทำให้เราแบบเห็นรุ่นพี่เห็นรุ่นน้องที่ต่างคนต่างมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า
มีแพชชั่นใหม่ๆมีความสนใจใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วทำให้เราแบบว่ารู้ว่าเราชอบตรงนี้จริงๆไหมเพราะว่าบางอย่างที่เรารู้เช่นว่าผมเรียนวิศวะด้วยแล้วก็ทำด้านดนตรีด้วยรู้สึกว่าการที่เราชอบมันนะถึงมันจะเหนื่อยแต่ว่าเราก็ยังมีความสนุกกับมันอยู่เรื่อยๆรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการใช้ชีวิตขึ้นมาสนุกดีครับเป็นอะไรใหม่ๆใช่เหมือนเราได้ลองหลายๆอย่างในชีวิตนะครับก่อนหน้านี้ผมอยู่บ้านมาตลอดแต่ว่าก็เที่ยวเล่นเหมือนวัยรุ่นปกติครับแต่ว่าพอมาอยู่ในวงการมันต้องโตขึ้นใช่มันก็ทำให้เหมือนเราเริ่มก่อนคนอื่นเหมือนกันใช่ผมก็เคยคุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้แหละครับเราก็โชคดีที่เราได้เริ่มก่อนคนอื่นก็รู้สึกว่าแต่ก่อนยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรหรือว่าแบบเราถ้ามาทางนี้แล้วมันจะไปต่อทางไหนอะไรเงี้ยแล้วพอแบบทำมาเรื่อยๆได้เห็นแบบรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่แบบเขาประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีแพชชั่นมากขึ้นอยากทำให้มันแบบไปสุดๆสักทีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีไฟมากๆช่วงนี้ช่วงที่แบบบางวันแบบงานหนักๆเยอะๆกลับมาอยู่คนเดียวไม่ได้มีใครเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเนี่ยแบบเหนื่อยจังเลยตอนนั้นก็แบบอาจจะเรียนอยู่ด้วยแล้วก็แบบมีทั้งเรียนมีทั้งงานอะไรเงี้ยก็อาจจะหมดไฟไปบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็อยู่ไปเรื่อยๆก็แบบพอเริ่มได้มาเข้ามาเจอเพื่อนๆเจอแบบแก๊งนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเนี่ยอยากไปทำงานอยากแบบมาเจอซีมาเจอคีมาเจอจาว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็สนุกกับการทำงานมากๆก็รู้สึกว่าแฮปปี้ครับผม enjoy เลยสนุกแบบรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าทำงานผมก็เหมือนมาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยว่าเฮฮาสนุกดีครับเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือแบบทุกคนคงรู้แหละผมเป็นคนแบบจริงผมคนคิดน้อยไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่แบบเป็นคนชิลมากๆเลยเพราะเราอยู่ในแบบวงการอะตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกวางตัวก็อาจจะยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่พอวันหนึ่งพอมันโดนสอนมาเรื่อยๆมันก็จริงๆมันก็ต้องแบบบังคับตัวเองว่าให้ต้องรีบให้โตขึ้นแล้วมีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเราอาจจะยังสนุกได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่องที่แบบอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำมันแบบผมเชื่อแหละมันไม่มีใครไม่เคยทำอะไรผิดหรอกแต่ว่าพอจุดที่คิดได้แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกผิดกับมันแล้วกับสิ่งที่เคยทำไปแล้วก็เนี่ยใช้ชีวิตต่อไปให้ดีก็พอแล้วคนดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันไม่ได้เลยใช่ปะพอกูมาอยู่กับมันตลอดเวลานะกูรู้สึกว่ามันไอ้จินเป็นคนดีแปลกๆอ่ะชื่อเรื่องยาวมากตอนแรกในหัวไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันใครไม่ถูกกันวะใช่ก็แบบว่ามันเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ไปอ่านเรื่องย่อก็คือมีตัวเอก2ตัวตัวละคร2ตัวเนี่ยแบบไม่ถูกกันอะไรก็เฉยๆแต่พอได้นั่งอ่านไปรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ครบทุกรสแล้วก็เป็นเรื่องที่มีหลายมุมมองสำหรับผมนะครับชื่อเรื่องก็แปลกดีครับแบบมันยาวกว่าชื่อเรื่องแบบก่อนๆที่เคยเล่นมาก็เหมือนกับว่าแต่ผมแปลกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนชื่อเรื่องชื่อนี้ครับมันเหมือนกับว่ามันถูกตั้งมาก่อนที่จะมารวมกันเนี้ยแต่พอหลังรวมปุ๊บชื่อนี้มันดูเข้ากับพวกเราดีนะแบบว่ามันตีกันจริงๆอะมันแบบเหมือนมันไม่ถูกกันบางอย่างแต่ว่ามันก็รักกันแปลกดีครับผมจริงๆถ้าคำไทยก็ยังไม่ได้แบบติดใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่าไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันก็คงคิดว่าแบบมันเป็นคน2คนที่ไม่ถูกกันแต่ว่าไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันวะจริงๆพวกมันอาจจะรักกันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่างงคำอังกฤษมากกว่าว่า head to head นี่มันมาจากไหนมันแบบหัว2หัวมาชนกันหรือว่าแบบแบบหัวหน้ากับหัวหน้ามาชนกันหรือว่าหัวอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ยังงงชื่ออังกฤษอยู่อะไรเงี้ยอันนี้รู้ไหมครับว่ามันแปลว่าอะไร head to head มันตาต่อตาฟันต่อฟันพี่จริงผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับเพราะว่าผมเล่นทุกเรื่องยาวหมดเลยผมเล่นสั้นกว่าเลยเล่นมาด้วยก็นั่นแหละก็โอเคแล้วจริงผมติดเชื่ออีกนิดนึงนะตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันสั้นไปผมไม่ชินกับซีรีส์ชื่อสั้นเพราะว่าเจอแต่อะไรยาวๆบางทีเวลาผมพูดผมชอบเติม head to head เลยซีรีส์เพื่อให้มันยาวขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแต่ชื่อจริงมันคือ head to headก็คือเรา4คนเนี่ยเป็นแก๊งเดียวกันแล้วก็มีพี่เจคนหนึ่งเล่นรับบทเป็นไม้ครับก็คือเป็นแก๊งหนึ่งแล้วก็มีจินกับเจโรมที่บ้านอยู่ตรงข้ามกันแล้วก็ไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งแต่เด็กซึ่งมีปมเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนไปดูว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่เด็ก
แล้วคราวเนี้ยเขาเป็นกลุ่มเดียวกันก็จริงแต่2คนเนี่ยทะเลาะกันตลอดเลยคืออยู่กลุ่มเดียวกัน2คนนี้ก็จะตีกันตลอดแต่2คนนี้ก็จะมีรักบ้างเกลียดอะไรบ้าง2คนนั้นแล้วก็ส่วนพี่เจก็จะเป็นคนเป็นสีสันของกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวันหนึ่งอ่ะ2คนนี้ก็ไปแข่งรถกันแล้วเจโรมก็แบบว่าเห็นนิมิตขึ้นมาทำให้เกิดอุบัติเหตุหลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุอ่ะแม่ของทั้งสองก็เลยจับทั้งสองมาอยู่ด้วยกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นประมาณนี้ครับ แล้วบทเป็นเจโรมครับผมเจโรมก็ช่วงแรกก็เป็นคนปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าก็อยู่ในแก๊งเพื่อนนะครับแต่ว่าชอบแต่ว่ามันจะมีจุดอย่างหนึงก็คือมันชอบตีกับจินเพราะว่าเรื่องบางอย่างต้องไปดูในซีรีส์แล้วผมก็ไม่ถูกกันมาตั้งแต่เด็กละจนมาถึงวันหนึ่งที่เหมือนที่พี่เล่าครับเกิดการแข่งรถเกิดขึ้นก็ช่วงนั้นเหมือนเจโรมมันก็ชอบเห็นแบบเห็นภาพอนาคตแล้วแบบเข้ามามันก็คิดว่าแบบคงเป็นเรื่องบังเอิญหรือมันเรื่องอะไรฝันเลยแต่ว่าพอไปแข่งรถเนี่ยแล้วภาพมันผุดขึ้นมามันทำให้เจโรมเสียหลักชนแล้วเรื่องต่างๆมันก็เกิดขึ้นว่าภาพที่มันเห็นคืออะไรกันแน่มันก็จะอธิบายในซีรีส์เป็นคนซนๆครับผมก็มีความคล้ายในชีวิตจริงบ้างพอเล่นแล้วมันก็จะรู้ว่ามุมไหนของเจโรมันไม่ใช่เรา มันก็รู้ว่าเป็นมุมไหนที่เราสามารถดึงออกมาใช้ตัวละครนี้ได้ใช่มันก็จะผสมเวลาเล่นก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนชอบเขาเรียกว่าชอบแกล้งชอบตนแต่ว่าในลึกๆเขาก็มีเรื่องบางอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรพยายามอยากแก้ จะเก็บไว้ คนเดียว จินครับจินก็เป็นคนที่พูดง่ายพูดสับง่ายคือหัวร้อนง่ายครับเป็นคนที่จะหัวร้อนง่ายเฉพาะกับเจโรมด้วยเพราะว่าพอเจโรมพูดอะไรมาก็จะรู้สึกว่าแบบไม่เข้าหูเลยว่ะแล้วก็จะเริ่มโวยวายแต่ว่าเวลาโวยวายทะเลาะกับเจโรมเนี่ยสุดท้ายก็โดนเจโรมก็แบบชนะอยู่ดีเถียงชนะแล้วเมื่อก็แบบจินก็จะเป็นฝ่ายที่โดนแบบอีกแล้วแพ้อีกแล้วเหรอแล้วก็จะโวยวายง่ายครับดูเป็นเหมือนเด็กตัวเล็กที่เขี้ยวแต่ใจครับไม่ยากครับเพราะว่ามันเป็น energy ที่ใช้อยู่กับในการทำงานอยู่แล้วปกติการทำงานผมจะมี energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่ามันก็เลยแบบว่ามันก็เลยหาง่ายรู้สึกความยากก็คือเราจะ hold energy นี้ให้มันอยู่ทั้งวันได้ยังไงมากกว่าเพราะมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆใช่ครับมันต้องแบบว่าพอเรา energy drop ไปแล้วอะเพราะว่าเราเหนื่อยครับทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรทั้งที่จริงๆนะคือแบบว่าคือเราเหนื่อยแต่พอเวลาเข้าฉากจริงอะมันเหนื่อยไม่ได้มันก็เลยแบบว่าต้อง boost energy ตลอดเวลาทุกคนก็เลยจะเข้าใจว่าคีเป็นคนมี energy เยอะแต่จริงๆคือเอาของพวกนี้มาใช้แล้วคือแบบคัดที่หนูถ้าจะแบบอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับผมรับบทเป็นฟาร์มครับก็ฟาร์มคาแรคเตอร์เป็นยังไงใช่ไหมครับฟาร์มคาแรคเตอร์ก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนที่ซีเรียสมากๆแบบว่าซีเรียสกับทุกเรื่องเลยกลัวเพื่อนเป็นอะไรกลัวเพื่อนเป็นอันตรายอะไรเงี้ยเป็นห่วงเจเป็นห่วงจินอะไรเงี้ยเวลาเขาลดความก็เป็นห่วงเขามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ฟาร์มเป็นคนที่แบบแคร์เพื่อนในกลุ่มเพื่อนมากๆเลยแบบว่าใครมีอะไรอยากจะมาปรึกษาฟาร์มอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องอันตรายหรือเรื่องความรักในเรื่องก็มาปรึกษาฟาร์มได้หมดเลยอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เหมือนตัวผมในระดับหนึ่งเพราะชีวิตจริงเพื่อนก็ชอบโทรมาปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เพื่อนทำไม่ดีผมก็จะให้กำลังใจเพื่อนทำดีก็ชมอะไรเงี้ยครับก็อันนั้นเป็นมุมที่ดีเลทกับมุมที่ไม่ดีเลทก็คือแบบฟาร์มอาจจะแบบซีเรียสเกินไปหน่อยกับชีวิตอะไรเงี้ยผมก็ซีเรียสด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีแบบลดหย่อนบ้างตามบริบทอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นครับก็แค่แบบว่าใช้อันไหนที่แบบต้องใช้ความเป็นตัวเองเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอาความเป็นตัวเองเข้าไปในบทหรือว่าอันไหนที่แบบเราต้องปรับให้มันแบบซีเรียสมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ชีวิตประจำวันก็เคยมีประสบการณ์ซีเรียสมากๆอยู่แล้วแล้วก็เอาแบบประสบการณ์ตรงนั้นเอามาใช้ในตัวฟาร์มอะไรเงี้ยครับใช่เป็นแวนครับแวนคาแรคเตอร์ของแวนคือเป็นคนที่ติดเล่นเจ้าชู้แพรวๆชอบหยอดใช่แล้วก็เป็นคนที่คือด้วยแวนอ่ะผมคิดว่าเขาเสียพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอ่ะผมรู้สึกว่าเขาเหมือนแบบคนที่แบบ lost ไปแล้วแบบฉันจะทำอะไรได้ฉันมีความสุขในชีวิตนี้เลยซึ่งผมว่ามันรีเลทกับผมเยอะมากๆจริงๆนะแบบสิ่งที่ต่างกันของผมกับแวนผมรู้สึกว่าคือ energy แวนเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะ energy เขาจะสูงผมก็คิดว่าน่าเป็นคนที่สูงที่สุดในกลุ่มแล้วถ้าแบบนั่งรวมกัน4 คนอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมคิดว่าผมเป็นคนที่มี energy สูงแต่ก็สูงไม่เท่านั้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้คาแรคเตอร์ในกลุ่มเพื่อนของแวนกับผมมันจะไม่เหมือนกันแต่ mindset กับชีวิตจะค่อนข้างคล้ายๆกันใช่
สนุก สนุกมากครับ ส ส นุ นุ ก ก มาม าก กใช่ แล้วมันคือเพื่อนกันอะแบบมัน ใช่คือหมายถึงว่าในบทเราเล่นกันจริงๆเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกันจริงๆแล้วก็รู้สึกแฮปปี้กันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วกล้องเหมือนแบบเราเหมือนเรานั่งคุยกันเฉยๆแล้วกล้องถ่ายเรานั่งเล่นกันเฉยๆแล้วกล้องถ่ายเรา ชีวิตจริง เพราะว่าพี่นิวชอบให้อิมพอไว้ด้วย แล้วพออิมพอไว้ทีก็เพื่อนคุยกันเล่นกัน อืมบางทีแบบสนุกจนลืมกล้องไปเลยด้วยซ้ำในบาง ใช่ ในบางฉาก ใช่ จนแบบว่าคัดอ้าว ตายอยู่แก๊งผู้ชายคุยในกลุ่มเพื่อนมันเรื่องมันก็หลุดลอยมั่วซั่วเลย บางทีแบบ เป็นเรื่องปกติ พูดเรื่องแวนก็เหมือนเรื่องจาว่าเลยครับใช่ ก็คุยกับเขาด้วย แต่ว่าเราชอบฟังมากกว่า คือผมชอบฟังเรื่องอะไรตลกกับเพื่อนผมชอบฟังเฉยๆแบบว่าเหมือนเป็นสีสันชีวิตดีเหมือนเราไม่ได้ไปลองเอง มีคนร้องให้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ฟังสนุกสนุกครับผมแต่ว่าก็เหมือนเขาก็เวลาเราเข้าซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาเหมือนเขาเป็นคนที่เก่งมากครับแบบเวลาเราไม่เข้าใจตรงไหนเขาก็เดินมาบอกว่าเอ้ยประมาณนี้เหมือนอธิบายให้เราเห็นภาพว่าแบบเขาต้องการอะไรใช่ เขาเป็นคนที่สบายมากแบบเขาเรียกว่าเป็นคนยังไงอะ พูดดีๆนะ เป็นคนที่เราไม่เกรงกับเขาเรากล้าคุยเรากล้ากวนประสาทเขาอะ โอ้ อย่างแบบเวลาเขาแบบอย่างสองคนนี้เข้าซีนใช่ปะผมนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์กับเขาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ใช่คนทำงานในเวอร์ชันที่แบบเครียดแล้วปล่อยพลังลบออกมาคือถ้าผมไม่รู้เขาอาจจะเครียดแล้วอาจจะเก็บไว้คนเดียวแต่สิ่งที่เขาแบบแสดงออกมามันคือแบบความสนุกทำให้แบบเราก็รู้สึกไม่เครียดไปด้วย ผมรู้สึกว่าที่จาว่าพูดมามันก็แบบเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าสมมติว่านักแสดงสบายใจมันก็จะแบบเล่นได้ทำธรรมชาติมากขึ้นมีของอะไรที่เก็บอยู่ข้างในก็ปล่อยของออกมาได้หมดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเล่นอิมพอไว้ผมจะแบบเครียดอยู่กับบทจะแบบสติ๊กอยู่กับบทว่าเนี่ยเวลาเล่นเราต้องแบบตามบทนะแบบกลัวบทผิดท่องบทผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอพี่นิวอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยบางทีถ้าเราสนุกกับการแสดงไปได้เลยมันก็จะอาจจะทำให้ผลงานมันออกมาดีก็ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบค่อนข้างแบบเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเปิดใจมากขึ้นเรื่องแบบการอิมพอไว้หรือว่าแบบการพูดในสิ่งที่คิดออกมาในเรื่องอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้น ส่วนใหญ่เขาจะขายให้ผมมากกว่าคีนลองนี่สิคีนลองนั่นสิผมจะเลยอ่ะพี่อะไรขนาดนั้นเลยอ่ะผมก็เล่นตามที่พี่นิวบอก ซีนเมายากมากผมรู้หลายเทคมาก มัน คือการแบบไม่เมาแล้วเล่นให้เมาอ่ะมันยากนะแล้วมันเหนื่อยนะแบบมันแบบหลายๆรอบการต้องแบบทำตาเบลอๆพูดแบบคนเมาอ่ะมันเหนื่อยจริงๆนะกับการพยายามที่จะทำอย่างนั้นให้ได้แล้วทำให้เหมือนนะทำอย่างนั้นอะซ้ำหลายๆรอบอ่ะมันใช้พลังงานเยอะนะเยอะกว่าแบบมายืนวายอ่ะยืนวายง่ายกว่า สินยากครับเข้ากับพี่นุ้ยครับทุกซีนเลยเพราะพี่นุ้ย energy เยอะมากแล้วถ้าเกิดสมมติว่า energy ไม่เท่ามันก็จะ drop มันก็จะแบบดู contrast กันมันต้องแบบว่าต้องเล่นให้เท่าแล้วก็พี่นุ้ยเล่นใหญ่มากผมก็ต้องเล่นใหญ่ตามบางทีมันจะมีความเขินความอายอยู่อะเล่นกับพี่นุ้ยออกมาเลยอะไรครับใช่เวลาแบบว่าต้องเล่นกับผู้ใหญ่อะครับแบบเราจะเกรงนิดนึงใช่มีแค่นั้นนะครับแล้วก็เวลาที่เหมือนบทที่มันต้องเล่นต่อเนื่องหลายเรียกว่าอะไรหลายซีนต่อกันแล้วมันต้องโฮอารมณ์ไปแล้วบทพูดมันยากมันจะยาก ซีนที่ยากคือทุกซีนที่แบบเข้ากับพี่เจครับมันเหมือนแบบมันจะทำยังไงให้เราแบบเล่นแบบซีเรียสโดยที่เราไม่ต้องมองหน้าเขาแบบขำเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกครั้งที่ผมมองหน้าเขาผมจะแบบมีเสียงในหัวในใจให้แบบสั่งให้ตัวเองหัวเราะออกมาอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่แบบมันตลกกว่าอะไรเงี้ยก็อันนั้นน่ะยากครับรู้สึกว่าเราต้องโฮอารมณ์เพื่อให้ไม่ไปขำหน้าเขาอย่างเงี้ยบางทีเขายื่นหน้ามาใกล้ๆแบบอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะขำแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นน่ะยากสำหรับผมแค่กั้นขำเลยครับแค่ไม่เสียสมาธิ มีอยู่แล้วในซีรีส์ก็ค่อนข้างที่จะอยากให้ดูมากกว่าเป็นยังไงผมว่าเรื่องความรักก็ไม่แพ้เส้นเรื่องที่ตีกันเลย มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีปมหลายปมให้แก้กันครับ ไม่รู้ ผมอยากให้ดูมากกว่า เส้นเรื่องความรักก็มีครับมีแบบว่าถูกกันบ้างไม่ถูกกันบ้างรักกันบ้างไม่รักกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้ดูเส้นเรื่องความรักของพวกเราสองคนเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมเล่นแบบว่าซีนเลิฟซีนหรือว่าซีนแบบว่าซีนที่มันเป็นความรักครับผมว่ารู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบแสดงความรักได้จริงใจมากๆ
กับแบบคู่ของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็อยากให้คนมารอติดตามโมเมนต์ตรงนี้กันเยอะๆครับ ยอมรับเลยว่าเขาเล่นออกมาได้ดีมาก ซึ่งขัดกับผม แต่ผมพยายามที่สุดละในเรื่องการแสดงความรักผมเป็นคนที่เป็นคนที่แบบค่อนข้างแข็งกระด้างมากแบบเป็นคนที่ไม่โรแมนติกไม่แสดงออกแล้วก็แบบในชีวิตจริงอะก็เลยแบบบางทีเราก็ทำถูกไม่ถูกก็ต้องแสดงออกมายังไงแต่ผมก็พยายามแบบทำความเข้าใจที่สุดแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดนั่นแหละก็ต้องรอดูนะทุกคน แต่จริงๆตอนเล่นก็รู้สึกว่าจาว่าก็ตามผมมาได้ก็ตามผมมาได้โฟลว์อยู่ในซีนแบบซีนความรักอะไรเงี้ยครับ เขาเป็นคนออกทางสายตาอยู่แล้วครับซีใช่เขาเป็นคนที่เวลาไม่ว่าจะเป็นฟีลลิ่งอะไรเขาจะออกมาทางสายตาก็ส่งมาได้ง่ายสำหรับผมรับได้ง่ายครับใช่เขินไหมเขินบ้างตามฟีลลิ่งตามมูดเพราะเราก็เป็นตัวละครนะก็ส่งตัวละครไป ผมเป็นคนแบบว่าเล่นอารมณ์ทางสายตาใช่เหมือนตาผมมันจะแบบว่าคือทุกคนจะดูออกว่าผมรู้สึกไงทางสายตาใช่ก็เลยแบบ เป็นคนตาโต ก็เลยใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ใช่ประมาณนั้น ทุกๆเหตุการณ์ที่กูเห็นในฝันนะแม่งเกิดขึ้นจริงตลอดเลยเว้ย ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นกวนเพื่อนอ่ะใช่ผมว่าในคำว่ากวนเพื่อนอ่ะมันทุกคนน่าจะเข้าใจคำว่ากวนเพื่อนมันมีอะไรมากกว่านี้อยู่แล้วมันแบบความสนุกความอะไรอะใช่แล้วเรื่องนี้บทดีด้วย แล้วก็นักแสดงที่เล่นเองก็รู้สึกว่ามันจอยแล้วก็มันสนุกไปกับการถ่ายทำด้วยผมรู้สึกว่ายิ่งนักแสดงสนุกด้วยซีรีส์มันต้องออกมาดีแน่ๆครับผม คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของฉากต่างๆแล้วก็เป็นคอนเซปต์ของเรื่องด้วยครับคือแบบว่าคนที่ตีกันนะมันจะมีมีปมหลายๆปมที่รู้สึกว่าตีกันแล้วมันจะรักกันหรือว่ารักเลิกเนี่ยมันจะกลับมารักกันกลับมาดีกันด้วยปมอะไรใช่ครับ ซีรีส์เรื่องนี้มันก็แบบเป็นแบบความสัมพันธ์ของกวนเพื่อนแบบกวนเพื่อนเฮฮากันแล้วก็แบบอย่างที่บอกว่ามีครบทุกรสเลยแบบไม่ว่าจะเป็นแบบโรแมนติกคอมเมดี้หรือว่าแบบแฟนตาซีที่แบบเสริมเข้ามาอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากให้แบบทุกคนมาติดตามดูครับ ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของนี้มันค่อนข้างเยอะมากทั้งมุมเพื่อนมุมคนรักคนโกรธกัน หรือว่าความสัมพันธ์แบบเราไม่ได้ความสัมพันธ์แค่คู่ใครคู่มันนะผมกับคีนซีกับพี่เซิร์ฟหรือว่าอะไรก็ตามก็มีหมด แล้วก็บางทีเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีนักแสดงแค่นี้นะครับบางทีเมนของคุณอาจจะมาเล่นเรื่องนี้ด้วยก็ได้ เอ้ยพูดจาดีขอฝากซีรีส์เรื่องไหนใครว่ามันไม่ถูกกัน Head to Head ด้วยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM25 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน TVision Now นะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ ครับผมฝากด้วยนะครับ